ละครับก็คือเราได้จบเรื่องการดูคลื่นโดยรวมๆไปแล้วนะคลื่นโดยรวมๆไปแล้วต่อไปพี่จะมาขึ้นเรื่องคลื่นเสียงกันบ้างคลื่นเสียงกันบ้างคลื่นเสียงเสียงก็คือสิ่งที่เราได้ยินอยู่ทุกวันเนี้ยนะที่เราใช้หูได้ยินอยู่ทุกวันเนี้ยนะครับเขาบอกว่าการที่จะเกิดคลื่นเสียงเนี่ยก็คือเป็นลักษณะเดียวของการเกิดคลื่นนั่นเองนะครับก็คือว่าเกิดจากการสั่นนะคลื่นเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นของวัตถุนะครับตอนแรกอาจจะเป็นวัตถุสั่นนะการที่เราเริ่มพูดเนี่ยนะครับก็คือการที่ทำให้เส้นเสียงเราเนี่ยสั่นนะเกิดการสั่นเมื่อเกิดการสั่นขึ้นนะพลังงานก็จะ พลังงานที่เกิดจากการสั่นที่จุดกำเนิดเนี่ยนะจุดเริ่มต้นเนี่ยนะพลังงานเหล่านี้นะครับก็จะทำให้โมเลกุลของอากาศเนี่ยการที่เราพูดเนี่ยนะอาจจะเป็นการที่เราพูดหรือการที่เราเคาะอะไรก็ได้นะเราเคาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะโมเลกุลมันจะเกิดการสั่นนั่นเองนะอย่างพี่เคาะกระดาษเนี้ยเคาะโต๊ะเนี่ยนะครับโต๊ะก็จะเกิดการสั่นเมื่อโต๊ะเกิดการสั่นเกิดอะไรขึ้นทำให้พลังงานจากการสั่นของโต๊ะเนี่ยสั่นมันก็มีพลังงานใช่ไหมนะมันสั่นมันอยู่นิ่งมันไม่อยู่นิ่งเนี่ยมันก็มีพลังงานนะจะทำให้โมเลกุลของอากาศโดยรอบเนี่ยสั่นตามไปด้วยนะครับเมื่อโมเลกุลของอากาศโดยรอบเนี่ยสั่นตามไปด้วยก็จะเกิดการเคลื่อนที่ของคลื่นให้เกิดการเคลื่อนที่ของคลื่นโดยที่เกิดการถ่ายโอนพลังงานไปเรื่อยๆนะพลังงานเนี่ยอากาศโดยรอบเนี่ยสั่นแล้วก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะทำให้เกิดพลังงานที่เกิดจากการสั่นเนี่ยนะก็จะถูกถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะเมื่อถูกถ่ายทอดไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเนี่ยมันก็มาเข้าหูเรานะเข้าหูของเรานะแล้วกระดูกถ้าน้องได้เคยเรียนเรื่องหูมาบ้างนะน้องก็จะรู้ว่าภายในหูของเราเนี่ยมันจะมีกระดูกนะจะมีกระดูกทำให้เมื่อพลังงานเสียงเนี่ยซึ่งเป็นคลื่นเนี่ยนะครับเข้ามาที่หูเราเนี่ยกระดูกภายในหูเราก็จะสั่นต่อๆกันไปนี่ทำให้เกิดการได้ยินนะทำให้เกิดการได้ยินนะนี่แหละคือการทำให้เกิดการได้ยินเข้าหูเรามีกระดูกก็จะสั่นแล้วก็ส่งสัญญาณการสั่นเนี่ยนะครับไปที่ระบบประสาทใช่ไหมครับระบบประสาทเนี่ยก็จะแยกแยะรับรู้ทำให้เรารู้ว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรนะครับนะนี่ก็คือลักษณะของการเกิดคลื่นเสียงแล้วก็การที่เกิดคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดจนกระทั่งเราได้ยินเสียงนะครับนี่คือหลักการนิดหน่อยนะต่อมาเนี่ยคือเรื่องของคลื่นเสียงเนี่ยเรารู้แล้วว่าคลื่นเสียงเนี่ยเป็นคลื่นต่ำยาวใช่ไหมจำได้ไหมเนี่ยคลื่นเสียงเนี่ยเป็นคลื่นกลนะซึ่งต้องอาศัยเป็นคลื่นกลที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ใช่ไหมซึ่งคลื่นกลเนี่ยเป็นแบบคลื่นตามยาวด้วยนะเป็นคลื่นกลในแบบคลื่นตามยาวก็คือต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่แล้วตัวกลางเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปกลับในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนะมันทำให้เวลาที่คลื่นเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านอากาศเช่นพี่พูดเข้ากล้องวิดีโอให้น้องฟังเนี่ยนะครับเสียงก็จะไปตามอากาศใช่ไหมเมื่อเสียงไปตามอากาศเนี่ยเรารู้แล้วว่าเสียงเนี่ยเป็นคลื่นตามยาวเมื่อเสียงเป็นคลื่นตามยาวเนี่ยมันก็ต้องเกิดส่วนอัดกับส่วนขยายใช่ไหมครับเกิดส่วนอัดกับส่วนขยายมันก็อาจจะคล้ายๆท่านนี้เป็นแนวของคลื่นนะครับมันก็จะเกิดส่วนอัดกับส่วนขยายไปเรื่อยๆนะครับ
ส่วนอัดก็จะเป็นช่วงที่มันอยู่ช่วงที่โมเลกุลของอากาศเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันอย่างนี้นะอยู่ชิดกันอย่างเงี้ยมันก็คือส่วนอัดนะขณะที่ถ้าอยู่ห่างๆกันเนี่ยคือส่วนขยายซึ่งมันก็จะสลับกันไปนั่นเองนะจะเกิดการสลับกันไปส่วนอัดกับส่วนขยายเนี่ยก็จะอยู่สลับกันไปเรื่อยๆนะนี่คือลักษณะของคลื่นเสียงเวลาที่เคลื่อนที่ผ่านอากาศถ้าแนวตรงๆที่พี่ว่าเนี่ยนะครับก็คือแนวของโมเลกุลของอากาศนะคลื่นที่มันเดินทางผ่านอากาศเนี่ยมันจะทำให้ส่วนหนึ่งของอากาศเนี่ยโมเลกุลเนี่ยมันมาอยู่ใกล้ชิดกันมากเลยนะครับนี่คือเรียกว่าส่วนอัดส่วนที่โมเลกุลเนี่ยนะโมเลกุลของอากาศเนี่ยมาอยู่ใกล้ชิดกันมากเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าส่วนอัดนะแต่ก็ต้องมีส่วนที่ทำให้เกิดการสมดุลกันก็คือส่วนขยายนะครับโดยที่ส่วนขยายเนี่ยมันเป็นส่วนที่โมเลกุลของอากาศเนี่ยอยู่ห่างกันมากเลยอยู่ห่างกันมากกว่าปกตินะอยู่ห่างกันมากกว่าปกตินี่คือเรียกว่าส่วนขยายนะครับเพราะฉะนั้นส่วนอัดคือเราก็จะได้ส่วนอัดของคลื่นเสียงเนี่ยนะครับนะส่วนอัดเนี่ยนะจะเป็นส่วนที่ยังไงครับส่วนอัดเนี่ยเป็นส่วนที่มีความหนาแน่นสูงหนาแน่นสูงเพราะอะไรครับเพราะว่าโมเลกุลอากาศเนี่ยนะครับมาอยู่ใกล้ๆชิดกันเยอะนะมารวมกลุ่มกันอย่างนี้เขาเรียกว่าหนาแน่นนะนอกจากหนาแน่นสูงแล้วยังมีความดันสูงเพราะฉะนั้นการที่เสียงเนี่ยเดินทางผ่านอากาศเนี่ยจะทำให้เกิดความดันด้วยนะนอกจากก็คือการที่เกิดส่วนอัดส่วนขยายนี่แหละนะจะทำให้เกิดความดันนะจะทำให้เกิดความดันของอากาศนะซึ่งเรียกว่าความดันเสียงนะซึ่งเรียกว่าความดันเสียงนะซึ่งมีความดันเสียงสูงส่วนอัดเนี่ยจะมีความหนาแน่นของโมเลกุลอากาศสูงเพราะว่าอากาศเนี่ยจะมาอัดกันอยู่ที่โมเลกุลของอากาศเนี่ยจะมาอยู่ชิดกันมากนะตรงส่วนอัดนะแล้วก็มีความดันสูงความดันเสียงสูงต่อมาเนี่ยคือส่วนขยายใช่ไหมส่วนขยายเนี่ยก็แน่นอนก็คือตรงข้ามกันนะโมเลกุลของอากาศเนี่ยนะอยู่ห่างๆกันเมื่ออยู่ห่างๆกันเขาเรียกว่าอะไรความหนาแน่นต่ำนะความหนาแน่นต่ำความดันเสียงก็ต่ำด้วยความดันเสียงก็ต่ำด้วยนะครับเช่นเราอยู่ในคอนเสิร์ตของศิลปินที่โด่งดังเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับว่าเราอยู่ที่ส่วนอัดใช่ไหมมีความหนาแน่นสูงคนเข้าไปยัดกันเยอะๆนะครับขณะที่ถ้าเกิดเราไปสวนสาธารณะอะไรที่มันสงบเงียบสบายๆอย่างนี้ก็คือความหนาแน่นต่ำนะคนน้อยนั่นเองความหนาแน่นของคนมากหรือความหนาแน่นของคนน้อยนั่นเองอย่างนี้คือลักษณะของส่วนอัดกับส่วนขยายนะครับโอเคนี่คือลักษณะของคลื่นเสียงเล็กๆน้อยๆต่อมาเนี่ยนะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของความเร็วของเสียงความเร็วของเสียงกันบ้างหรืออัตราเร็วเสียงนั่นเองอัตราเร็วของเสียงเสียงเนี่ยมันเคลื่อนที่แน่นอนว่าเวลาพี่พูดเนี่ยนะครับนะเวลาที่พี่พูดเนี่ยนะเสียงเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปจากปากพี่เนี่ยนะครับจากเส้นเสียงของพี่เนี่ยนะถ่ายทอดพลังงานไปเรื่อยๆไปตามอากาศนะครับแล้วก็ไปเข้าสู่กล้องวิดีโอนะแล้วก็ไปเข้าสู่หูน้องนั่นเองนะพี่เนี่ยพูดแล้วก็เสียงก็ไปเข้าที่หูน้องแต่ถามว่ามันเร็วเท่าไหร่เสียงเนี่ยมันพี่พูดปุ๊บน้องได้ยินปั๊บไหมแทบจะได้ยินปั๊บเลยใช่ไหมแทบจะได้ยินในขณะที่พี่พูดเลยใช่ไหมแสดงว่าเสียงเนี่ยเคลื่อนที่เร็วมากนะแต่ก็ยังไม่เร็วเท่าแสงนะเพื่อนเสียงเนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่เร็วถูกไหมครับมีการเคลื่อนที่ที่เร็วแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะคิดค้นเครื่องบินนะบางรุ่นเนี่ยนี่ที่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเสียงได้ด้วยแสดงว่าอัตราเร็วของเสียงเนี่ยมันก็ไม่ได้มากเกินไปนะแต่ค่อนข้างจะเร็วเพราะว่าพี่พูดปุ๊บน้องก็ได้ยินปั๊บลองคุยกับเพื่อนพอเพื่อนอ้าปากปุ๊บน้องก็ได้ยินเสียงเขาแล้วนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเร็วมากแต่ว่า
แต่ว่าก็ไม่ได้เร็วมากขนาดแสงนะแสงจะเร็วกว่ามาดูอัตราเร็วของเสียงนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยอัตราเร็วของเสียงเนี่ยที่อุณหภูมิประมาณ25องศาเนี่ยนะครับหรืออัตราเร็วเสียงทั่วไปเนี่ยนะมันจะประมาณ340เมตรต่อวินาทีเลขนี้พี่ไม่ได้ให้น้องจำนะพี่ให้น้องพอที่จะเดาออกเฉยๆว่าเสียงนั้นมันมีความเร็วเท่าไหร่นะพอที่จะให้น้องเดาลองคาดคะเนดูว่าเสียงนี่มันมีความเร็วสักเท่าไหร่นะก็คือ340เมตรต่อวินาทีก็คือ1วินาทีเนี่ยเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ไกล340เมตรนั่นเองใน1วินาทีเนี่ยเสียงเคลื่อนที่ไปได้ไกล340เมตรนั่นเองซึ่งถามว่าเร็วมากไหมก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะเพราะสมมุติว่าน้องเคยได้ยินเสียงสะท้อนของน้องไหมเช่นเราตะโกนอาจจะตะโกนลงไปในบ่อน้ำที่ลึกๆนะเคยไหมเคยตะโกนลงไปในบ่อน้ำที่ลึกๆหรือว่าเราพูดเนี่ยนะเราตะโกนในทุ่งหญ้าที่อยู่ใกล้ๆภูเขาอยู่ใกล้ๆภูเขาเสียงก็จะไปสะท้อนกับภูเขาแล้วก็สะท้อนกลับเข้ามาใส่หูน้องเนี่ยนะน้องจะได้ยินเสียงที่มันจะเกิดการที่เราไม่ได้พูดปุ๊บเราได้ยินการสะท้อนปั๊บเราพูดไปสักพักหนึ่งสักวิ2วิ3วินะถึงจะได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาแสดงว่าเสียงเนี่ยมันไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่นะครับอัตราเร็วเสียงเนี่ยสิ่งที่พี่จะพูดถึงก็คือว่าเสียงเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะอัตราเร็วของเสียงเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอัตราเร็วเสียงเนี่ยขึ้นอยู่กับอย่างแรกก็คือชนิดของตัวกลางชนิดของตัวกลางชนิดของตัวกลางนะครับเสียงเนี่ยนะสามารถที่จะเคลื่อนที่ในที่ที่มีความหนาแน่นมากได้ดีจำไว้เลยความหนาแน่นมากนะเสียงเคลื่อนที่ได้เร็วใช้คำว่าวิ่งเร็วแล้วกันวิ่งเนี่ยคือการเคลื่อนที่ของเสียงแล้วกันนะเขียนย่อๆจะได้ไม่เสียเวลานะชนิดของตัวกลางเนี่ยนะพี่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าตัวกลางเนี่ยหรือสิ่งที่เสียงผ่านเนี่ยตัวกลางคือสิ่งที่เสียงวิ่งผ่านเนี่ยนะครับคลื่นเสียงวิ่งผ่านเนี่ยมีความหนาแน่นมากเนี่ยเสียงเนี่ยจะมีอัตราเร็วที่สูงหรือว่าเสียงเนี่ยวิ่งได้เร็วนั่นเองเช่นอะไรบ้างเช่นในอากาศพี่พูดในอากาศเนี่ยนะครับมันอาจจะความเร็ว340เมตรต่อวินาทีพูดในอากาศเข้าหูน้องเนี่ยอาจจะ340เมตรต่อวินาทีแต่ถ้าพูดใส่กำแพงของแข็งเนี่ยแล้วน้องไปฟังอีกฝั่งหนึ่งนะหรือว่าในที่ไกลออกไปเนี่ยนะครับแล้วน้องเอาหูแนบกำแพงเนี่ยนะเราพบว่าเสียงเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่านะเพราะฉะนั้นความหนาแน่นมากเนี่ยเช่นในของแข็งอย่างเงี้ยนะครับของแข็งเนี่ยความหนาแน่นมากกว่าของเหลวใช่ไหมเสียงก็จะสามารถที่จะเดินทางในของแข็งเนี่ยได้เร็วกว่าในของเหลวขณะเดียวกันของเหลวเนี่ยมันหนาแน่นกว่าแก๊สใช่ไหมหนาแน่นกว่าอากาศหนาแน่นกว่าแก๊สเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยก็สามารถเดินทางได้ดีในของเหลวมากกว่าแก๊สหรืออากาศนั่นเองนะเพราะว่าของเหลวของแข็งเนี่ยความหนาแน่นมากกว่าแก๊สถูกไหมของแข็งก็มากกว่าของเหลวนี่คืออัตราเร็วเสียงซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลางนะซึ่งก็คือการที่ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นนั่นเองซึ่งก็คือการที่ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นนั่นเองต่อมาเนี่ยยังขึ้นอยู่กับความเร็วของตัวกลางด้วยงงไหมความเร็วของตัวกลางมันมาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับในกรณีที่ตัวกลางเนี่ยนะมีการเคลื่อนที่เนี่ยจะทำให้อัตราเร็วของเสียงนี่เปลี่ยนไปด้วยนะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเขาพบว่านะการที่ความเร็วตัวกลางเนี่ยนะเช่นลมเนี่ยนะถ้าน้องพูดไปตามลมเนี่ยเสียงเคลื่อนที่ตามทิศเดียวกับลมเนี่ยสมมุติลมพัดไปทางขวาสมมุติลมพัดไปทางขวา
เพื่อนน้องยืนทางซ้ายเพื่อนน้องยืนทางขวาน้องเนี่ยพูดไปทางเพื่อนเนี่ยไปทางขวาก็คือตามลมใช่ไหมลมพัดไปทางขวานะน้องจะพบว่าสิ่งที่น้องพูดเนี่ยจะได้เข้าสู่หูเพื่อนเนี่ยเร็วนะอัตราเร็วเนี่ยเร็วนะขณะที่ถ้าเพื่อนพูดกลับมาบ้างอ่ะก็คือพูดทวนลมนั่นเองถ้าพูดทวนลมเนี่ยถ้าน้องพูดทวนลมเนี่ยนะครับอัตราเร็วเสียงเนี่ยจะน้อยกว่าพูดตามลมแปลกเหมือนกันนะครับอัตราเร็วของการพูดตามลมเนี่ยจะเร็วกว่าอัตราเร็วของการพูดทวนลมนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของตัวกลางด้วยนะต่อมาสุดท้ายแต่สำคัญข้อสุดท้ายแต่สำคัญคืออุณหภูมิอัตราเร็วของเสียงเนี่ยขึ้นกับอุณหภูมิด้วยนะครับโดยที่อุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยนะอัตราเร็วเสียงจะมากขึ้นถ้าอุณหภูมิสูงอัตราเร็วเสียงจะมากอุณหภูมิสูงเนี่ยอัตราเร็วเสียงจะมากซึ่งลักษณะของการแปรผันกับอุณหภูมิเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ได้คิดมานะเขาหาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วเสียงกับอุณหภูมิมาได้นะครับเขาพบว่านะอัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยจะแปรผันตรงกับรากที่2ของอุณหภูมิสมบูรณ์อัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยนะครับจะแปรผันตรงนะกับรากที่2ของอุณหภูมิสมบูรณ์ซึ่งจะเขียนง่ายๆก็คือ v แปรผันตรงกับ √t นั่นเองนะอัตราเร็วเสียงในอากาศย้ำว่าในอากาศนะครับนะก็จะแปรผันตรงกับรากที่2ของอุณหภูมิสมบูรณ์อุณหภูมิสมบูรณ์เนี่ยคืออะไรอุณหภูมิสมบูรณ์จำไว้ว่าต้องมีหน่วยเป็นเคลวินนะครับนะเราต้องใช้หน่วยในระบบ SI นะเราจะใช้องศาเซลเซียสไม่ได้ส่วนอัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยคือหน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทีใช่ไหมหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าน้องมี2เหตุการณ์เนี่ยนะการที่อัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยแปรผันตรงกับรากที่2ของอุณหภูมิสมบูรณ์เนี่ยนะสามารถที่ทำให้เราเขียนสมการ v1 ส่วน v2 จะเป็นความเร็วอัตราเร็วของเสียงในที่มีอุณหภูมิต่างกันนะครับจะเท่ากับ√t1 ส่วน t2 นะอุณหภูมิตอนแรกเป็นเท่าไหร่อัตราเร็วเสียงตอนแรกเป็นเท่าไหร่อุณหภูมิตอนหลังเป็นเท่าไหร่อัตราเร็วเสียงตอนหลังเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้สมการนี้สามารถที่จะนำไปคิดได้นะครับสมการนี้นั่นเองโดยที่สมการนี้เราต้องใช้อุณหภูมิเนี่ยเป็นในหน่วยเคลวินนะอุณหภูมิเนี่ยเราต้องใช้หน่วยเคลวินนะถ้าเป็นสมการแรกนี้เป็นลักษณะของสมการที่เปรียบเทียบกับความแตกต่างหรือเปรียบเทียบจำนวนเป็นเท่าของอัตราเร็วเสียงซึ่งที่เป็นที่อุณหภูมิเนี่ยต่างกันนะครับต่างกันต่อมาเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์เขายังได้คิดสูตรขึ้นมาเพิ่มอีกสูตรหนึ่งนะครับอัตราเร็วเสียงเนี่ยจะเท่ากับนะเขายังได้คิดสูตรมาอีกสูตรหนึ่งเพื่อใช้กับองศาเซลเซียสเพื่อใช้กับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสคือ v คืออัตราเร็วเสียง คืออัตราเร็วเสียงนะครับเท่ากับ331บวก 0.6 t
ซึ่ง T เนี่ยเป็นอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะซึ่ง T เนี่ยเป็นหน่วยเลยเป็นอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับอัตราเร็วเสียงในอากาศนะซึ่งมีอุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยนะใช้เป็นองศาเซลเซียสนะเราก็เมื่อเรารู้อุณหภูมิเราก็สามารถที่จะมาคิดอัตราเร็วเสียงได้แต่ลักษณะของสูตรข้างล่างนี้นะสูตรที่เขาคิดมาใช้ในหน่วยองศาเซลเซียสเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องเสมอไปนะไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับเราจะใช้ได้กับอุณหภูมิที่ไม่มากจนเกินไปนะเราจะใช้ได้กับอุณหภูมิที่ไม่มากจนเกินไปนะครับไม่ได้ใช้ได้ทุกกรณีนะครับสูตรข้างล่างนี้นะไม่ได้ใช้ได้ทุกกรณีนะก็เป็นหน่วยองศาเซลเซียสนะจำไว้แต่หน่วยข้างบนที่ใช้เป็นหน่วยเคลวินเนี่ยนะครับคือ v 1 ส่วน v 2เท่ากับรูท t 1 ส่วน t 2เนี่ยสามารถใช้ได้ในทุกอุณหภูมินะสามารถที่จะใช้ได้ในทุกอุณหภูมินะโอเคแล้วเรื่องของอัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยแหละนะครับซึ่งจะเป็นส่วนที่ออกข้อสอบได้มากนะในระดับม.ต้นของเรานะในระดับของม.ต้นของเรานะอัตราเร็วเสียงเนี่ยจะสามารถที่จะออกได้มากนะครับก็จบเนื้อหาเรื่องอัตราเร็วเสียงแล้วก็ลักษณะของเสียงนะโอเคต่อมาเนี่ยเราจะมาดูเรื่องสมบัติของคลื่นเสียงกันนะครับสมบัติของคลื่นเสียงคลื่นเสียงเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะซึ่งสมบัติของคลื่นเสียงเนี่ยก็มีอยู่4อย่างนะครับเหมือนกับคลื่นทั่วๆไปคลื่นทั่วๆไปก็จะมีทุกคลื่นเลยนะคลื่นทุกอย่างเลยก็จะมีคุณสมบัติอยู่4อย่างด้วยกันนะครับคือ1คือการสะท้อน2คือการหักเหนะครับ3คือการแทรกสอดนะแล้วอย่างที่4คือการเลี้ยวเบนนะนี่คือสมบัติของคลื่นเสียงรวมถึงเป็นสมบัติของคลื่นทุกชนิดนั่นแหละนะครับคลื่นทุกชนิดเนี่ยก็จะมีอยู่4สมบัตินี้นะครับนะส่วนคลื่นเสียงเนี่ยมันมีอยู่4สมบัติก็จริงแต่ที่เราจะเรียนเนี่ยนะในระดับของน้องหรือระดับม.ต้นเนี่ยนะครับส่วนที่ออกโจทย์ได้มากก็คือเรื่องของการสะท้อนนะเรื่องของการสะท้อนเท่านั้นนะเรื่องคลื่นเสียงเนี่ยหรือเรื่องเสียงเนี่ยนะครับก็จะออกข้อสอบได้คือเรื่องของการสะท้อนเท่านั้นแหละนะส่วนสิ่งที่พี่จะสอนให้น้องรู้ก็คือมีอยู่2ข้อก็คือการสะท้อนกับการหักเหนะอาจจะรู้บ้างเรื่องการหักเหเนี่ยเราอาจจะรู้บ้างนะครับแต่ไม่ต้องรู้ลึกซึ้งนะครับมีแค่การสะท้อนอย่างเดียวนะที่สามารถที่จะออกได้นะครับเพราะมันง่ายสุดนะมันง่ายสุดแล้วเพราะฉะนั้นเรามาดูการสะท้อนเลยเรามาเริ่มดูการสะท้อนกันการสะท้อนคืออะไรครับการสะท้อนก็น้องก็พอจะเดาได้อยู่บ้างนะครับการสะท้อนของเสียงก็คือเมื่อเสียงเนี่ยเดินทางไปปะทะการสะท้อนนี่คือการที่เสียงเนี่ยเดินทางไปปะทะพื้นผิวนะมีการเดินทางไปปะทะพื้นผิวเนี่ยเช่นอะไรบ้างนะพื้นผิวเนี่ยก็เช่นกำแพงกระดานกระจกหรือผิวน้ำอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เสียงเนี่ยเกิดการเปลี่ยนทางเดินนะอาจจะเดินทางกลับมานะอาจจะมีการสะท้อนกลับมานะเสียงเนี่ยเดินไปทางไปปะทะพื้นผิวก็เช่นกำแพงนะกระดานจะเป็นภูเขานะครับกระจกหรือผิวน้ำเนี่ยนะครับไปปะทะแล้วก็จะเดินทางกลับมานะนี่แหละคือลักษณะของการสะท้อนลักษณะของการสะท้อนเช่นนี่คือตัวน้องนะตัวน้องเนี่ยยืนอยู่นะครับแล้วน้องเนี่ยตะโกนออกไปเสียงก็จะเดินทางไปชนกำแพงใช่ไหมน้องตะโกนใส่กำแพงเนี่ยเสียงก็จะเดินทางไปใส่กำแพง
นะเมื่อเสียงเดินทางไปใส่กำแพงอ่ะชนปุ๊บเสียงก็จะสะท้อนกลับมานั่นเองเสียงก็จะเกิดการสะท้อนกลับมานี่แหละคือการสะท้อนนะครับแต่ถามว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับน้องสามารถที่จะรู้สึกถึงเสียงสะท้อนไหมน้องลองกลับบ้านไปนะครับตะโกนใส่กำแพงดูก็ได้ตะโกนใส่กำแพงไปปุ๊บน้องได้ยินเสียงสะท้อนไหมไม่ได้ยินเสียงสะท้อนนะทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงสะท้อนครับไม่ใช่ว่าเสียงไม่สะท้อนเสียงเนี่ยเกิดการสะท้อนนะเสียงมีการสะท้อนนะถ้าน้องตะโกนใส่กำแพงอย่างเงี้ยเสียงก็มีการสะท้อนแต่ว่าหูของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกแยะเสียงสองเสียงซึ่งห่างกันนิดเดียวได้นะครับหูของเราเพราะฉะนั้นความสามารถของหูเราเนี่ยนะความสามารถในการแยกแยะของหูเราเนี่ยนะหูของเราเนี่ยจะสามารถที่จะแยกแยะเสียงสองเสียงได้แยกแยะเสียงสองเสียงได้เนี่ยจะต้องเสียงทั้งสองเสียงเนี่ยนะจะต้องกินเวลาห่างกันนะ1/10 วินาทีหูของเราเนี่ยถ้าหูของเราเนี่ยจะสามารถที่จะแยกแยะเสียงสองเสียงได้เนี่ยเสียงสองเสียงเนี่ยจะต้องมาเข้าหูเราเนี่ยในเวลาที่ห่างกันเนี่ยมากกว่า1/10 วินาทีขึ้นไปนะมากกว่า1/10 วินาทีขึ้นไปไม่ใช่มากกว่าตั้งแต่ดีกว่านะใช้คำว่าตั้งแต่ดีกว่าเราจะสามารถที่จะแยกแยะเสียงสองเสียงได้เนี่ยก็ต่อเมื่อนะเสียงเนี่ยต้องมาเข้าหูเราเนี่ยห่างกัน1/10 วินาทีขึ้นไปนะมาห่างกันเสียงเนี่ยจะต้องห่างกันตั้งแต่1/10 วินาทีขึ้นไปเช่นการที่น้องตะโกนใส่กำแพงเนี่ยโดยที่น้องอยู่ใกล้ๆกำแพงเลยเนี่ยน้องตะโกนไปเสียงแรกที่น้องได้ยินเนี่ยคือเสียงที่น้องตะโกนเองใช่ไหมเสียงแรกที่น้องได้ยินเนี่ยนะครับคือเสียงที่น้องที่ตะโกนออกจากปากน้องเนี่ยน้องก็สามารถที่จะได้ยินเลยเข้าหูน้องนะเสียงสีน้ำเงินเนี่ยคือเสียงแรกที่น้องได้ยินก็ตะโกนปุ๊บก็ได้ยินปั๊บเลยถูกไหมเพราะเราอยู่ใกล้กับปากเรามากเลยอยู่ใกล้เสียงเรามากเลยเราตะโกนปุ๊บเราก็ได้ยินปั๊บแต่ปรากฏว่าเสียงสะท้อนกลับมาเนี่ยถ้าน้องยืนอยู่ใกล้กำแพงเกินไปเนี่ยนะครับเสียงที่สะท้อนกลับมามันไม่ได้มันห่างกับเสียงที่เราได้ยินเสียงแรกเนี่ยไม่เกิน1/10 วินาทีเมื่อห่างน้อยกว่า1/10 วินาทีเนี่ยนะหรือ 0.1 วินาทีเนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียง2เสียงเนี่ยเหมือนกับเป็นเสียงเดียวกันไงเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้ยินการสะท้อนของเสียงนั่นเองนะเราเลยไม่ได้ยินการสะท้อนของเสียงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการได้ยินการสะท้อนของเสียงเนี่ยนะมีศัพท์อยู่คำหนึ่งเรียกว่าเสียงก้องหรือ echo นะครับหรือ echo นะครับคือการได้ยินเสียง2เสียงเนี่ยโดยที่เสียง2เสียงเนี่ยหูเราสามารถที่จะแยกแยะเสียง2เสียงได้นะซึ่งการที่จะเกิดเสียงก้องได้เนี่ยนะครับเสียงทั้ง2เนี่ยจะต้องถึงหูผู้ฟังเนี่ยนะครับในเวลาที่ห่างกันตั้งแต่1/10 วินาทีขึ้นไปถูกไหมเสียงก้องเนี่ยคือการได้ยินเสียง2เสียงขึ้นไปนะเสียงก้องคือการได้ยินเสียง2เสียงขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นการที่จะได้ยินเสียง2เสียงขึ้นไปเนี่ยเสียงก้องคือการได้ยินเสียงสะท้อนของเรานั่นแหละนั่นคือการได้ยินเสียงสะท้อนเสียงก้องคือการได้ยินเสียงสะท้อนเสียงแรกที่เข้าหูเราคือเสียงที่เราพูดเองนะส่วนอีกเสียงหนึ่งที่จะมาเข้าหูเราอีกก็คือเสียงสะท้อนนะครับการที่เราจะได้ยินเสียงสะท้อนเนี่ยนะหรือที่เราเรียกว่าเสียงก้องเนี่ยนะครับเสียงทั้งสองเนี่ยก็คือเสียงที่เราตะโกนกับเสียงสะท้อนเนี่ยจะต้องมาเข้าหูเราเนี่ย
ในระยะเวลาที่ห่างกันตั้งแต่1/10 วินาทีขึ้นไปนะเราถึงจะสามารถที่จะหูเราเนี่ยจึงสามารถที่จะแยกแยะเสียง2เสียงว่าห่างกันมีเสียงมา2เสียงได้นะถ้ามันน้อยกว่า1/10 วินาทีเนี่ยนะครับระยะห่างของการเข้าหูระยะห่างของเวลาเนี่ยน้อยกว่า1/10 วินาทีเนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียง2เสียงเนี่ยเหมือนเป็นเสียงเดียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่เรามักจะไม่ได้ยินเสียงสะท้อนของเรานะเพราะว่าเขามีการที่จะคำนวณค่าออกมาแล้วว่าการที่เราจะได้ยินเสียงสะท้อนตัวเองเนี่ยนะครับเราจะต้องยืนห่างไป17 เมตรขึ้นไปนะต้องยืนห่าง17 เมตรขึ้นไปนะเราถึงจะสามารถที่จะได้ยินเสียงสะท้อนได้นะเพราะว่าปกติเราก็ยืนใกล้ๆกำแพงนี่นะไม่เกิน10 เมตรหรอกนะครับแล้วถ้ายืนไกลเกินไปเสียงมันก็สะท้อนไม่ดีนะครับเราก็เลยมักไม่ค่อยได้ยินเพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงเมื่อไหร่เสียงสะท้อนเนี่ยเรามักจะได้ยินตอนที่เราไปตะโกนในทุ่งหญ้าซึ่งอยู่ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาอย่างเงี้ยนะเราจะได้ยินเสียงสะท้อนจากภูเขาอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยมักจะได้ยินนะนี่คือลักษณะของการสะท้อนนะ ต่อมาคือการหักเหนิดหน่อยการหักเหนิดหน่อยการหักเหของเสียงเนี่ยคือนะคือการที่เสียงเนี่ยเดินทางผ่านตัวกลางสองชนิดที่ต่างกันเสียงเนี่ยเดินทางผ่านตัวกลาง2ชนิดที่ต่างกันเช่นนี่คือตัวกลางที่1คืออยู่ด้านบนนะตัวกลางที่1นะกับตัวกลางที่2นะเมื่อเสียงเดินทางเนี่ยผ่านตัวกลางแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกนะเสียงก็เดินทางตรงๆนะสมมุติละนี่คือเสียงที่เราพูดออกมานะเสียงที่เราพูดนะนี่คือเสียงที่เราพูดนะเสียงนี่ก็เดินทางตรงๆนั่นแหละถ้าอยู่ในตัวกลางแรกอยู่ในตัวกลางที่1เนี่ยคือด้านบนของเส้นนี้นะครับโดยเส้นนี้คือรอยต่อระหว่างตัวกลางนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเดินทางผ่านตัวกลางเดียวเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการหักเหไปไหนมันก็จะเดินทางตรงๆนะแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยที่เสียงเนี่ยเดินทางผ่านตัวกลางแรกเนี่ยไปยังตัวกลางที่2นะจะเกิดการหักเหขึ้นนะทิศเดิมของมันเนี่ยก็คือตามเส้นประเนี่ยนะครับคือทิศเดิมของเสียงนะที่เสียงมันน่าจะไปทางทิศเดิมเนาะแต่การที่เดินทางผ่านตัวกลางที่แตกต่างกันเนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยเกิดการหักเหไปนะเสียงนี่เกิดการหักเหไปนี่แหละคือลักษณะของการหักเหนะเพราะฉะนั้นเมื่อเสียงเดินทางผ่านตัวกลาง2ชนิดที่ต่างกันเนี่ยนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่นั่นเองเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่นั่นเองนี่แหละคือลักษณะของการหักเหนะก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็จบเรื่องการหักเหต่อมากลับมาเรื่องการสะท้อนนิดหนึ่งการสะท้อนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะบางอย่างของการสะท้อนนะอย่างแรกที่เรามักจะเจอในโจทย์บ่อยๆนะการสะท้อนเนี่ยเช่นการสะท้อนเสียงสะท้อนจากภูเขาอย่างเงี้ยนะเสียงสะท้อนจากภูเขาอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของการสะท้อนนะเราตะโกนไปแล้วไปชนภูเขาแล้วเด้งกลับมาอย่างเงี้ยเสียงสะท้อนนะนอกจากเสียงสะท้อนจากภูเขาแล้วก็คือโซน่านะโซน่าคืออะไรโซน่าเนี่ยมักจะออกข้อสอบบ่อยนะโซน่าเนี่ยคือการที่เราเป็นเครื่องมือหนึ่งนะโซน่าเนี่ยเป็นเครื่องมือซึ่งใช้คลื่นเสียงนะในการวัดระยะความลึกของท้องทะเลโซน่าเนี่ยเป็นคลื่นเสียงนะ
ซึ่งใช้ในการเป็นเครื่องมือที่ใช้คลื่นเสียงในการวัดระดับความลึกของสิ่งต่างๆในทะเลนะโซน่าเนี่ยเป็นคลื่นเสียงที่ใช้วัดระดับความลึกในทะเลนะซึ่งอาจจะเป็นความลึกของพื้นมหาสมุทรนะหรือว่าอาจจะเป็นความลึกของฝูงปลาก็ได้นะเช่นนี่คือผิวน้ำนะนี่คือพื้นทะเลหรือพื้นมหาสมุทรนะเรือก็อยู่บนผิวน้ำใช่ไหมนี่คือเรือนะนี่คือเรือนี่คือเรือการที่ใช้โซน่าเนี่ยนะครับก็คือการที่ส่งคลื่นเสียงออกไปคลื่นส่งอาจจะอยู่แถวนี้นี่คือเครื่องส่งนะส่วนนี้อาจจะเป็นเครื่องรับนะเพราะฉะนั้นเครื่องส่งเนี่ยก็จะส่งคลื่นเสียงออกไปนะเมื่อคลื่นเสียงไปกระทบมหาสมุทรแล้วพื้นมหาสมุทรเนี่ยนะก็จะสะท้อนกลับมาที่เครื่องรับนะการลักษณะการเคลื่อนที่ของเสียงอย่างนี้เราก็คือการที่เราสามารถที่จะวัดได้ว่าระยะเวลาในการเคลื่อนที่ลงของคลื่นเสียงจนเคลื่อนที่ขึ้นมาถึงเครื่องรับเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากเครื่องส่งใช่ไหมแล้วกลับมาถึงเครื่องรับเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เมื่อเรารู้เวลาแล้วนะสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วคือความเร็วของเสียงใช่ไหมความเร็วของเสียงในน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะหาก่อนได้นะเรารู้ความเร็วเรารู้เวลานะเดี๋ยวเราก็จะสามารถที่จะรู้ระยะทางได้เองนะเราก็สามารถที่จะรู้ความลึกของพื้นมหาสมุทรได้นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของโซน่านะซึ่งรายละเอียดการทำโจทย์นะอีกก็เดี๋ยวพี่จะสอนอีกทีในโจทย์นะครับก็จบเนื้อหาของเรื่องเสียงทั้งหมดแล้วนะดูโจทย์เรื่องเสียงกันนะครับโอเคข้อแรกเลยนะครับภาพจำลองโมเลกุลของอากาศนะครับเมื่อเสียงเนี่ยเกิดจากซ่อมเสียงเคลื่อนที่ไปในอากาศอยากทราบว่าเมื่อซ่อมเสียงสั่นได้1 รอบเสียงจะเคลื่อนที่เป็นระยะเท่าใดน้องรู้จักซ่อมเสียงไหมครับซ่อมเสียงก็คือเรามักจะเคาะซ่อมเสียงเนี่ยเพื่อให้เกิดเสียงเรามักจะใช้ในการทดลองฟิสิกส์นะครับในข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคาะซ่อมเสียงก็จะเกิดเสียงใช่ไหมพอซ่อมเสียงสั่นเนี่ยจะเกิดเสียงนะเราซ่อมเสียงเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถที่จะรู้ความถี่ของซ่อมเสียงได้นะเรารู้ว่าซ่อมเสียงซ่อมเนี้ยอันเนี้ยนะครับมีความถี่เท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถใช้ความถี่นี้ไปหาค่าต่างๆได้แต่ว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะนี่เขาถามว่าซ่อมเสียงสั่นได้1 รอบเสียงจะเคลื่อนที่เป็นระยะเท่าใด1 รอบคืออะไรครับระยะทางของ1 รอบของคลื่นเนี่ยนะครับถ้าเราเขียนเป็นกราฟเนี่ยส่วนขยายเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนที่มีการเคลื่อนที่มากกราฟของคลื่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้นั้นกราฟของคลื่นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ใช้กราฟอย่างนี้กับคลื่นตามขวางเท่านั้นนะเราสามารถใช้กับคลื่นตามยาวได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าคลื่นตามยาวเนี่ยนะครับตัวกลางเนี่ยก็มีการเคลื่อนที่เหมือนกันแค่เคลื่อนที่เราไม่เห็นชัดเจนเท่านั้นเองนะมีการเคลื่อนที่ทางซ้ายทางขวาของมันนะต่างกับคลื่นตามขวางที่จะเคลื่อนที่ตัวกลางจะเคลื่อนที่ขึ้นลงใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นกราฟนี้มันไม่ได้ใช้ได้แค่ส่วนของคลื่นตามขวางเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่กำลังบอกก็คือว่าการที่ซ่อมเสียงสั่นได้1 รอบ1 รอบนี่คืออะไรครับ1 รอบนี่คือระยะ1 รอบเนี่ยนะครับก็คือความยาวคลื่นนั่นเองนะคือความยาวคลื่นใช่ไหมความยาวคลื่นคือระยะการเคลื่อนที่ของคลื่น1 รอบถูกไหมนะครับการที่
เขากำหนดมาให้รูปนี้มาเนี่ยนะครับส่วนขยายส่วนอัดส่วนขยายส่วนอัดส่วนขยายระยะทางระหว่างส่วนอัดถึงส่วนอัดเนี่ยนี่แหละคือ1แลมดาหรือ1ความยาวคลื่นนะครับระยะทางระหว่างส่วนขยายถึงส่วนขยายก็1ความยาวคลื่นนะแต่ย้ำว่าต้องเป็นส่วนอัดกับส่วนอัดที่อยู่ติดกันนะที่อยู่ข้างๆกันนะครับเลยส่วนขยาย1อันไปนะครับนี่แหละคือความยาวคลื่นนะซึ่งการที่ซ่อมเสียงเนี่ยจะสั่นได้1รอบสั่นได้1รอบก็คือการเคลื่อนที่ไป1ความยาวคลื่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยตอบ 1.5 เมตรนะซ่อมเสียงเนี่ยจะสามารถเสียงเนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ไปเป็นระยะ 1.5 เมตรถ้ามีการเคลื่อนที่1รอบนะครับการเคลื่อนที่1รอบก็คือการเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง1แลมดานั่นเองนะการเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง1แลมดานั่นเองนะครับก็ตอบ 1.5 เมตรนะในข้อนี้สิ่งที่น้องต้องจำไปเลยนะครับก็คือว่าระยะทางระหว่างส่วนอัดถึงส่วนอัดหนึ่งถึงส่วนอัดอีกส่วนอัดอีกอันหนึ่งซึ่งหยุดข้างๆกันนะไม่ข้ามไปนะข้ามส่วนขยายไปอันหนึ่งนะครับข้ามส่วนขยายไปอันหนึ่งนี่แหละคือ1ความยาวคลื่นนะ1ความยาวคลื่นเราจะวัดจากไหนได้บ้างสันคลื่นถึงสันคลื่นท้องคลื่นถึงท้องคลื่นนะส่วนอัดหนึ่งถึงส่วนอัดที่อยู่ข้างๆส่วนขยายหนึ่งถึงส่วนขยายที่อยู่ข้างๆนั่นเองนะครับนี่คือ1ความยาวคลื่นทั้งหมดเลยนะ1.5 เมตรก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับโอเคนะต่อมาเนี่ยเขาก็ถามต่อเลยว่าจากรูปตัวอย่างที่แก้นิดนึงนะครับจากข้อเมื่อกี้นี่แหละไม่ใช่รูปตัวอย่างจากรูปในข้อเมื่อกี้จากรูปในข้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าที่ขาของซ่อมเสียงเนี่ยเขียนไว้ว่า225 เฮิร์ตซ์ความเร็วเสียงในขณะนั้นเป็นเท่าไหร่พี่ก็ได้บอกไปแล้วว่าซ่อมเสียงมันมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเราเนี่ยรู้ความถี่ของซ่อมเสียงมาก่อนนะเรารู้ความถี่ของซ่อมเสียงมาก่อนเพราะฉะนั้นซ่อมเสียงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้ความถี่ซึ่งในข้อนี้เนี่ยคือ225 เฮิร์ตซ์225 เฮิร์ตซ์จำได้ไหมว่าความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วความถี่แล้วก็ความยาวคลื่นเนี่ยเป็นยังไงนะความเร็วความถี่แล้วก็ความยาวคลื่นของคลื่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับความเร็วเท่ากับความถี่คูณความยาวคลื่นหรือ v เท่ากับ f ลัมดานั่นเอง v เท่ากับ f ลัมดานะครับ v เท่ากับ f ลัมดานะซึ่งเราใช้หน่วยในระบบ SI ทั้งหมดหน่วยของ v หรือความเร็วเนี่ยก็ต้องเป็นเมตรต่อวินาทีนะส่วนแลมด้าเนี่ยเป็นความยาวใช่ไหมความยาวคลื่นชื่อก็บอกอยู่ว่าความยาวก็ต้องหน่วยเป็นเมตรส่วนความถี่เนี่ยจำไว้เลยว่าอาจจะหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์หรือว่า1ส่วนวินาทีหรือรอบต่อวินาทีก็ได้นะรอบต่อวินาทีก็ได้เฮิร์ตซ์1ส่วนวินาทีหรือรอบต่อวินาทีก็ได้นะครับเป็นหน่วยในระบบ SI ทั้งหมดซึ่งคือหน่วยเดียวกันทั้งหมดเฮิร์ตซ์เขาอาจจะพูดคำว่าเฮิร์ตซ์อาจจะพูดคำว่า1ส่วนวินาทีหรืออาจจะพูดว่ารอบต่อวินาทีเนี่ยนะครับเป็นหน่วยเดียวกันทั้งหมดนะเราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเขาถามอะไรครับอัตราเร็วของเสียงเขาถามอัตราเร็วของเสียงเมื่อเขาถามอัตราเร็วของเสียงเนี่ยนะเรารู้อะไรครับสิ่งที่เราจะหานี่คือตัว v ใช่ไหมค่า v นะครับความถี่เรารู้ไหมเรารู้สิ่งที่โจทย์ให้ใช่ไหม225 เฮิร์ตซ์225 เฮิร์ตซ์ส่วนความยาวคลื่นเนี่ยเรารู้มาจากข้อเมื่อกี้นะนี่จากรูปในข้อที่แล้วจากรูปในข้อที่แล้วเนี่ยนะครับหรือในข้อนี้นั่นเองนะความยาวคลื่นเนี่ยคือ 1.5 เมตรความยาวคลื่นเนี่ย 1.5 เมตรนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคิดเลขออกมานะครับก็จะได้ความเร็วของอัตราเร็วของเสียงเนี่ยคือ 337.5 นะเมตรต่อวินาที 337.5 เมตรต่อวินาทีเป็นคำตอบของข้อนี้นะโจทย์เขาถามว่าจากรูปในข้อที่แล้วเนี่ยนะครับในข้อที่แล้วเรารู้อะไรมาเรารู้แลมด้านะครับหรือว่าความยาวคลื่นนั่นเองความยาวของคลื่น
ความยาวของคลื่นก็คือว่าระยะของคลื่นใน1รอบระยะที่คลื่นเคลื่อนที่ไปได้ใน1รอบนั่นเองนี่คือความยาวคลื่นนะครับ1รอบของคลื่นซึ่งจะวัดจากอะไรได้บ้างสันคลื่นถึงสันคลื่นจำได้ไหมสันคลื่นก็คือส่วนที่สูงจุดที่สูงที่สุด2จุดนะนี่คือสันคลื่นนะสันคลื่นถึงสันคลื่นวัดก็ได้1 ลัมดานะท้องคลื่นถึงท้องคลื่นวัดก็ได้1 ลัมดาก็คือ1ความยาวคลื่นส่วนอัดถึงส่วนอัดก็1 ลัมดาส่วนขยายถึงส่วนขยายที่อยู่ติดกันก็1 ลัมดาเช่นเดียวกันนะโอเคเพราะฉะนั้นเราจะรู้ค่าแลมด้ามาเป็น 1.5 ส่วนค่าความถี่เนี่ยซ่อมเสียงเนี่ยให้มานะครับเขียนไว้ที่ขาของซ่อมด้วยเขาบอกว่าเขียนไว้ที่ขาของซ่อมนะครับคือ225 เฮิร์ตซ์นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ความสัมพันธ์ความเร็วเท่ากับความถี่เนี่ยคูณกับความยาวคลื่นหรือ v เท่ากับ f ลัมดา v เท่ากับ f ลัมดานะจำว่า v เท่ากับ f ลัมดานะเราก็สามารถที่จะหาอัตราเร็วเสียงได้โดยความถี่ที่เขียนมาที่ขาซ่อมและความยาวคลื่นที่เรารู้มาจากในรูปข้อที่แล้วนะครับก็จะคิดเลขออกมาได้337.5 เมตรต่อวินาที337.5 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับข้อต่อไปเลยนะครับชายคนหนึ่งเนี่ยยิงปืนไปยังเป้าโลหะนะครับซึ่งอยู่ห่างออกไปเนี่ย85 เมตรจงหาว่าหลังยิงปืนไปแล้วกี่วินาทีจึงได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้ากำหนดให้ลูกปืนเนี่ยมีอัตราเร็ว170 เมตรต่อวินาทีและเสียงเคลื่อนที่ในอากาศด้วยอัตราเร็ว340 เมตรต่อวินาทีข้อนี้เคยเจอมาไหมถ้าไม่เคยเจอก็อาจจะหยุดคิดสักนิดนึงนะครับเขาถามว่าขีดสีแดงๆไว้คือสิ่งที่เขาถามหลังจากยิงปืนไปแล้วกี่วินาทีจึงได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้านะเราต้องการว่าเราเนี่ยได้ชายคนนี้นะครับยิงปืนไปเนี่ยนะครับแล้วมันไปกระทบเป้าเนี่ยแล้วจะได้ยินเสียงกลับมาภายในกี่วินาทีนะได้ยินเสียงกลับมาภายในกี่วินาทีนะเพราะฉะนั้นเราลองมาจินตนาการดูนะถ้าชายคนนี้ยิงปืนนะครับยิงปืนนี่เป็นปืนแล้วกันนะครับเป็นผู้ชายชายคนนี้เนี่ยยิงปืนนะครับเมื่อยิงปืนออกไปเนี่ยนะครับลูกปืนเนี่ยก็จะไปกระทบเป้าเป้าเหมือนเป้าธนูไงไม่รู้เนาะยิงปืนเนี่ยไปกระทบเป้านะครับเมื่อกระทบเป้าแล้วนะเกิดอะไรขึ้นครับยิงปืนไปกระทบเป้าเกิดอะไรขึ้นเสียงเนี่ยมีการเคลื่อนที่กลับมาใช่ไหมพอลูกปืนกระทบเป้าปุ๊บเกิดเสียงดังเมื่อเกิดเสียงดังจากการกระทบเป้าของลูกปืนเนี่ยนะครับเสียงก็วิ่งกลับมานะเสียงก็มีการวิ่งกลับมาหาผู้ชายนะแล้วก็มาเข้าหูของผู้ชายนี้นะมาเข้าหูของผู้ชายนะครับนี่คือลักษณะของการยิงปืนกระทบเป้าแล้วเสียงเดินทางกลับมาใช่ไหมนะสีเขียวๆเนี่ยนะครับคือการเคลื่อนที่ของเสียงใช่ไหมส่วนสีน้ำเงินที่พี่วาดทิศทางไปทางขวาด้านล่างเนี่ยคือการวิ่งของลูกปืนเพราะฉะนั้นหลังจากยิงปืนไปแล้วก็คือเขาต้องรอเวลาใช่ไหมชายคนนี้ต้องรอเวลาที่ลูกปืนเนี่ยกว่าจะวิ่งไปกระทบเป้าพอกระทบเป้าปุ๊บแล้วพอกระทบเป้าเสียงต้องวิ่งกลับมาอีกนะครับนี่คือภาพรวมของโจทย์ข้อนี้นะภาพรวมของโจทย์ข้อนี้สรุปก็คือน้องต้องหาเวลาที่ลูกปืนเนี่ยไปกระทบเป้าได้นะครับแล้วก็หาเวลาที่เสียงเนี่ยกว่าจะเดินทางกลับมาเข้าหูของผู้ชายคนนี้นี่แหละคือโจทย์ข้อนี้นะนี่แหละคือโจทย์ข้อนี้ซึ่งเขาบอกอะไรครับเขาบอกว่าระยะจากที่ชายคนนี้ยิงปืนเนี่ยนะครับไปยังเป้าเนี่ยนะครับห่างออกไปเนี่ย85 เมตรนะยิงปืนเนี่ยห่างจากเป้า85 เมตรเพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าลูกปืนเนี่ยจะวิ่งถึงเป้าภายในกี่วินาทีลูกปืนเนี่ยจะวิ่งถึงเป้าภายในกี่วินาทีเรามาคิดลูกปืนก่อนนะครับการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าลูกปืนเนี่ยมีอัตราเร็ว170 เมตรต่อวินาทีเราถือว่ามันเป็นความเร็วคงตัวนะครับถ้าเป็นความเร็วคงตัวเนี่ยจำได้ไหมเราใช้สูตรอะไรค
ความเร็วคงตัวเราใช้ v เท่ากับ s ส่วน t v เท่ากับ s ส่วน t นะซึ่งในที่นี้เนี่ยเราต้องการหาเวลานะครับเพราะฉะนั้น t เท่ากับ s ส่วน v t เท่ากับ s ส่วน v ค่า s คืออะไรครับคือระยะทางค่า s คือระยะทางซึ่งหน่วยเป็นเมตรคือ85เมตรในข้อนี้คือ85เมตรจำไว้ว่าเราคิดลูกปืนอยู่นะเรากำลังคิดลูกปืนอยู่ลูกปืนเนี่ยเดินทางไป85เมตรนะครับด้วยอัตราเร็วเนี่ยคือค่า v คือ170เมตรต่อวินาที170เมตรต่อวินาทีนะครับเมื่อคิดเลขออกมาเราจะได้ค่า t เนี่ยนะหรือเวลาที่ลูกปืนวิ่งไปชนเป้าเนี่ยคือ 0.5 วินาทีนะลูกปืนเนี่ยกว่าจะวิ่งไปชนเป้าเนี่ย 0.5 วินาทีนะครับถามว่าลูกปืนวิ่งไปชนเป้าเนี่ยชายคนนี้ได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าหรือยังนะครับชายคนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงลูกปืนถึงลูกปืนจะไปกระทบเป้าแล้วนะครับชายคนนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าต้องรออะไรครับต้องรอให้เสียงเนี่ยวิ่งกลับมาหาเข้าใส่หูเขาก่อนนะต้องรอให้เสียงวิ่งเข้าใส่หูเขานะครับเพราะฉะนั้นเวลาอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องหาเนี่ยก็คือเวลาของการเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเองนะเราจะมาดูเวลาการเคลื่อนที่ของเสียงบ้างนะครับที่ใช้สีเขียวดีกว่าจะได้รู้ชัดเจนนะก็เหมือนเดิมเสียงเนี่ยเขาบอกว่าเสียงเนี่ยมีอัตราเร็วเท่าไหร่ครับเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ในอากาศด้วยอัตราเร็ว340เมตรต่อวินาทีนะครับเขาบอกความเร็วเสียงมาเราก็สามารถที่จะหาเวลาได้ใช่ไหมเวลาเนี่ยเท่ากับ s ส่วน v เวลาเท่ากับ s ส่วน v นะครับเพราะฉะนั้นระยะทางที่เสียงวิ่งกลับเนี่ยเสียงวิ่งกลับไปมาเท่าไหร่นะครับลูกปืนวิ่งไป85เมตรเสียงก็ต้องวิ่งกลับมา85เมตรด้วยเพราะว่าผู้ชายเนี่ยยืนห่างจากเป้า85เมตรผู้ชายเนี่ยยืนห่างจากเป้า85เมตรนะส่วนค่า v เนี่ยเขาให้มาแล้วคืออัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยนะครับคือ340เมตรต่อวินาที340เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นน้องคิดเลขออกมาน้องจะได้ค่าเวลาที่เสียงเนี่ยวิ่งกลับมาหาผู้ชายเนี่ยคนนี้เนี่ยนะครับได้ 0.25 วินาที 0.25 วินาทีนะครับ0.25 second หรือวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ชายเนี่ยนะครับจะสามารถที่ได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นเวลาที่ลูกปืนเนี่ยพอยิงปุ๊บลูกปืนเนี่ยวิ่งไปชนเป้าใช้เวลา 0.5 วินาทีแล้วเกิดเสียงเนี่ยเสียงก็วิ่งกลับมาอีก 0.25 วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นชายคนนี้เนี่ยจะสามารถเพราะฉะนั้นนะชายคนนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าเนี่ยนะครับหลังจากยิงปืนไปหลังจากเริ่มยิงปืนหรือว่ายิงปืนไปแล้วเนี่ยนะครับนะก็ต้องเอา 0.5 คือเวลาที่ลูกปืนเนี่ยวิ่งไปกระทบเป้ามาบวกกับเวลาที่เสียงเนี่ยวิ่งกว่าจะวิ่งกลับมาเนี่ยนะครับคือ 0.25 วินาทีเนี่ยนะครับก็จะได้คำตอบเนี่ยเท่ากับ 0.75 วินาทีนั่นเอง 0.75 วินาทีนะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับสรุปให้น้องฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยยิงลูกปืนไปเนี่ยเขาถามว่าจะได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าเมื่อหลังจากที่จะยิงปืนไปแล้วกี่วินาทีหลังจากยิงปืนไปแล้วกี่วินาทีจึงได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าก็คือตั้งแต่เริ่มยิงเนี่ยนะครับพอยิงไปปุ๊บปั้งกว่าจะได้ยินเสียงลูกปืนดังปุกกระทบเป้าเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะแล้วเขากำหนดอัตราเร็วลูกปืนกำหนดอัตราเร็วของเสียงมาให้นะหลักการของข้อนี้ก็คือเมื่อผู้ชายยิงลูกปืนไปนะครับลูกปืนก็จะวิ่งไปกระทบเป้าพอกระทบเป้าปุ๊บก็เกิดเสียงขึ้นเสียงของลูกปืนกระทบเป้าก็ค่อยๆวิ่งกลับมาเข้าหูของผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาเวลาที่ผู้ชายจะได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าเนี่ยก็คือเวลาที่ลูกปืนเนี่ยวิ่งไปชนเป้านะรวมกับเวลาที่เสียงจากลูกปืนกระทบเป้าเนี่ยวิ่งกลับมาหาเขานั่นเอง
นะครับซึ่งเวลาที่ลูกปืนวิ่งไปกระทบเป้าเนี่ยนะครับคือ 0.5 วินาทีนะครับแล้วเวลาที่เสียงเนี่ยวิ่งกลับมาเนี่ยนะครับคือ 0.25 วินาทีนะเพราะฉะนั้นรวมกันเนี่ยก็จะได้ 0.75 วินาทีนั่นเองนะพอยิงปืนไปปุ๊บก็จะกว่าจะได้ยินเสียงลูกปืนกระทบเป้าเนี่ยต้องรอถึง 0.75 วินาทีนั่นเองนะก็นี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับโอเคข้อต่อไปนะอากาศเนี่ยมีอัตราเร็ว335 เมตรต่อวินาทีนะครับเมื่อมีกระแสลมพัดด้วยความเร็ว5 เมตรต่อวินาทีเนี่ยณแหล่งกำเนิดเสียงนี่มีความถี่170 เฮิร์ตซ์นะครับจงหากอัตราเร็วเสียงด้านทวนลมขออัตราเร็วเสียงด้านตามลมแล้วก็คอนะครับระยะอัดถึงระยะขยายคอคือด้านตามลมนะครับคอคือระยะอัดถึงระยะขยายที่อยู่ชิดกันด้านตามลมโอเคข้อนี้เขาถามถึง3คำถามนะต้องตอบให้ครบนะครับตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าอากาศเนี่ยมีอัตราเสียงในอากาศนะไม่ใช่อากาศขอโทษทีพิมพ์ตกเขียนยังไงดีล่ะพี่เขียนไว้ข้างล่างแล้วกันไม่ใช่อากาศนะคือเสียงในอากาศนะเขาบอกว่าเสียงในอากาศเนี่ยนะมีอัตราเร็วเนี่ยนะครับ335 เมตรต่อวินาทีอัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยคือ335 เมตรต่อวินาทีนะแต่ว่าไม่ได้มีแค่อัตราเร็วเสียงอย่างเดียวมีอัตราเร็วลมด้วยมีอัตราเร็วของลมด้วยนะครับซึ่งอัตราเร็วของลมเนี่ยน้องต้องเข้าใจว่าอัตราเร็วของลมเนี่ยนะครับมีผลต่ออัตราเร็วของเสียงอัตราเร็วของลมเนี่ยมีผลต่ออัตราเร็วของเสียงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เสียงเนี่ยเดินทางได้เสียงจะเดินทางได้ยังไงครับเสียงเดินทางเนี่ยต้องใช้ตัวกลางใช่ไหมซึ่งตัวกลางส่วนใหญ่เนี่ยที่เราพูดคุยกันปกติเนี่ยนะครับตัวกลางก็จะเป็นอากาศนั่นเองตัวกลางที่เสียงเดินทางผ่านเนี่ยก็คืออากาศถูกไหมครับเสียงเนี่ยเดินทางผ่านอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดกระแสลมเนี่ยกระแสลมทำให้อะไรครับกระแสลมเนี่ยทำให้อากาศเนี่ยเคลื่อนที่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเสียงก็เคลื่อนที่ไปตามกระแสลมด้วยนะครับเสียงเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปตามอากาศด้วยนะกระแสลมจึงมีผลต่ออัตราเร็วของเสียงด้วยนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยเดินทางตามอากาศแล้วอากาศเนี่ยเคลื่อนที่เพราะว่ามีกระแสลมพัดนั่นเองนะกระแสลมพัดเนี่ยก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศถูกไหมครับเสียงก็ไปกับอากาศนะเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นหรือลดลง5 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะโอเคเราเริ่มข้อกอไก่เนี่ยนะครับเขาถามอัตราเร็วเสียงด้านทวนลมกอไก่เนี่ยอัตราเร็วเสียงด้านทวนลมเนี่ยนะครับv แล้วก็ห้อยว่าทวนลมไว้นะครับการที่เราจะหาอัตราเร็วเสียงด้านทวนลมเนี่ยทวนลมก็คือต้านลมใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเสียงจะมีอัตราเร็วที่ช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นอัตราเร็วเสียงด้านทวนลมนะก็คืออัตราเร็วเสียงในอากาศที่ปกติอัตราเร็วเสียงในอากาศปกตินะลบด้วยอัตราเร็วลมนั่นเองนะลบด้วยอัตราเร็วลมนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่เสียงเดินทางทวนลมหรือต้านลมเนี่ยนะก็จะทำให้เสียงเนี่ยนะครับมีความเร็วที่น้อยลงนะเสียงในอากาศปกติเนี่ยคือ335 เมตรต่อวินาทีอัตราเร็วเสียงปกติในอากาศเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ335 เมตรต่อวินาทีตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะตามที่โจทย์กำหนดมาให้ส่วนอัตราเร็วเนี่ยลมเนี่ยคือ5 เมตรต่อวินาทีนะก็จะเป็น335เนี่ยลบ5นะคำตอบของข้อกอไก่เราได้แล้วคือ330 เมตรต่อวินาที